สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนมาดูตัวเครื่องปรินเตอร์ Epson นะครับรุ่น L1455 นะครับตัว A3 นะครับรุ่นนี้ตอนนี้อาการก็คือมีหมึกออกไม่ครบนะครับผมเพื่อนมีหมึกออกไม่ครบลักษณะนี้นะครับก็คือลูกค้าแจ้งว่าพยายามล้างหัวพิมพ์แล้วหลายครั้งนะครับพยายามล้างหัวพิมพ์แล้วหลายครั้งแต่ว่าไม่ออกหน้างานก็จะเป็นอย่างนี้ตลอดก็คือสีน้ำเงินเป็นเส้นนะครับลูกค้าใช้หมึกแท้ตลอดนะครับลูกค้าใช้หมึกแท้ตลอดสีน้ำเงินเป็นเส้นแล้วก็ล้างหัวพิมพ์หลายครั้งแล้วนะครับพิมพ์ต่อเนื่องแล้วปรับคุณภาพสูงแล้วก็ยังไม่ได้เนาะก็จะมีสีน้ำเงินแล้วก็สีดำนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการแก้ไขเบื้องต้นกันนะครับผมเพื่อนก็รุ่นนี้เป็นไซส์ A3 นะครับตัวเครื่องใหญ่นะครับมีถาด2อันเนาะตอนนี้เดี๋ยวผมจะทำการล้างหัวพิมพ์นะครับโดยใช้วิธีรัดเนาะเพราะว่าลูกค้าบอกว่าแจ้งว่าล้างหัวพิมพ์แล้วนะทั้งละเอียดทั้งอะไรเรียบร้อยหมดละก็ยังไม่ดีขึ้นนะครับเบื้องต้นเราเปิดเครื่องนะครับให้มันออนอย่างนี้ก่อนนะครับอันนี้เป็นวิธีรัดนะครับผมเพื่อนหลังจากนั้นนะครับเตรียมตัวถอดปลั๊กนะครับกดปุ่มเปิดปิดนะครับ1ครั้งนะครับผมหัวพิมพ์เลื่อนนะครับพอหัวพิมพ์เลื่อนออกมาปุ๊บเราก็ทำการถอดปลั๊กก่อนนะครับตัวนี้จะฟรีละนะครับหัวพิมพ์จะฟรีละทีนี้พอหัวพิมพ์มันฟรีเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยให้เรานะครับดันหัวพิมพ์มาทางด้านขวามือนะครับมาทางด้านขวามือตำแหน่งที่สามารถเปิดไอตัวตลับหมึกออกมาได้นะครับจะมีน็อตหัวน็อตอยู่ตรงนี้1ตัวนะครับเราขันน็อตตัวนี้ออกนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาเปิดฝาด้านในดูกันนะครับผมวันนี้ไม่มีขาตั้งกล้องนะครับผมเพื่อภาพอาจจะสั่นมากนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับพอดีเอาใช้มือข้างเดียวจับอีกแล้วนะครับตัวนี้ฝานะครับจะสังเกตว่ามันจะสามารถสไลด์มาทางด้านขวาได้นิดนึงนะครับจากนี้เนาะสไลด์มาทางด้านขวานิดนึงนะครับหลังจากนั้นเราก็ยกออกอย่างนี้ง่ายๆนะครับตัวนี้ไม่ยากนะครับผมเพื่อนหลังจากนั้นเดี๋ยวเรามาดูหัวพิมพ์กันก่อนเนาะมาดูหมึกกันก่อนนะครับหมึกที่อยู่ในตลับก็จะมีแต่ละสีเนาะมีดำน้ำเงินแดงเหลืองเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูตัวหมึกก่อนเห็นไหมครับผมว่าหมึกมันค่อนข้างที่จะเต็มนะครับหมึกมันค่อนข้างที่จะเต็มเนาะถ้าดูจากตรงนี้แล้วหมึกเต็มทุกสีนะครับผมเพื่อนหมึกเต็มทุกสีนะครับหมึกไม่ได้ขาดไม่ได้อะไรเนาะเดี๋ยวเราจะทำการอัดหัวพิมพ์ดูก่อนนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราจะทำการอัดน้ำยานะครับแต่ปกติแล้วไอ้รุ่นพวกนี้นะครับปกติแล้วเนี่ยอาการทั่วๆไปที่หมึกมันออกขาดหายถ้าหัวพิมพ์มันยังปกติดีอยู่ก็จะเป็นที่หมึกพักตรงนี้นะครับมันหมดนะครับแต่นี้ระดับนี้ถือว่าโอเคนะครับผมเพื่อนก็ถือว่าโอเคแต่ว่าโดยปกติแล้วนะครับถ้ามันหมึกขาดหายแล้วหัวพิมพ์มันยังสภาพดีอยู่เนี่ยส่วนใหญ่แล้วหมึกมันจะขาดแค่ตลับตรงนี้เราดูดน้ำหมึกให้เข้ามาเต็มตลับตัวนี้มันก็จะทำงานได้ปกตินะครับผมในกรณีที่ลูกค้าใช้หมึกแท้นะครับแต่ว่าอันนี้ก็คือหมึกในนี้มันยังเต็มอยู่นะครับทีนี้เดี๋ยวเราจะมาอัดน้ำยาที่หัวพิมพ์กันนะครับโอเคพอเราเลื่อนหัวพิมพ์มาทางด้านซ้ายแล้วปุ๊บผมจะวางทิชชู่แผ่นนะครับเอาไว้ที่ตัวรองแบบนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวดันหัวพิมพ์กลับคืนนะครับให้หัวพิมพ์มาอยู่ด้านบนเนาะประมาณนี้นะครับพอดีผมใช้ มือข้างเดียวนะครับมันก็เลยจะยากหน่อยนะครับประมาณนี้นะครับหลังจากนั้นเราก็เอาตลับหมึกนะครับเอาตลับหมึกออกนะครับตัวที่มันมีปัญหาก็คือมีสีน้ำเงินกับสีดำใช่ไหมครับโอเคเดี๋ยวผมจะทำการอัดโดยใช้น้ำยานะครับโดยใช้น้ำยาเข้าไปข้างในนะครับที่ท่อหัวพิมพ์ที่อยู่ด้านล่างแล้วก็อัดเข้าไปนะครับเนาะสีละประมาณสัก 1-2 ซีซีนะครับต้องเบามากๆนะครับไม่งั้นหัวมันแตกนะครับผมเพื่อนรุ่นนี้หัวพิมพ์มันแผ่นปิ้นมันบางมากๆนะครับแล้วต้องดูนิดนึงอย่าให้น้ำหมึกมันกระเด็นอะไรเนาะเดี๋ยวผมจะทำการทำงานตรงนี้ก่อนนะครับพอดีนะครับผมเพื่อนลักษณะก็จะประมาณนี้นะครับแต่ปกติแล้วจะต้องใช้มือประคองนิดนึงนะครับแล้วก็ค่อยๆกดลงไปครับกดลงไปประมาณนี้นะครับประมาณ2 เซนหลังจากนั้นก็รอให้น้ำยามันละลายน้ำหมึกนะครับแล้วก็เอาตลับหมึกใส่เข้าไปที่เดิมนะครับผมแต่ว่าทุกขั้นตอนนะครับต้องอาศัยประสบการณ์นิดนึงนะครับเนาะว่าหัวพิมพ์มันระยะไหนนะครับการกดความแรงนะครับประมาณไหนนะครับผมโอเคหลังจากนั้นจะสังเกตว่าน้ำหมึกมันจะไปลงที่ตัวกระดาษที่อยู่ด้านล่างนะครับ
ประมาณนี้โอเคขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราก็จะมาทำการปิดฝานะครับแล้วก็เดี๋ยวทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่งเนาะอาจจะสัก30 นาทีนะครับเดี๋ยวเรามาเทสกันดูนะครับผมโอเคนะครับเพื่อนหลังจากที่เราประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมจะมาเทสนะครับโอเคอันนี้เราทิ้งไว้นะครับหลังจากล้างหัวพิมพ์แล้วก็เราทิ้งไว้ประมาณสัก30 นาทีนะครับจริงๆอาจจะต้องทิ้งไว้ประมาณสัก 2-3 ชั่วโมงนะครับผมเพื่อที่จะให้น้ำยาเขาซึมเข้าไปที่หัวพิมพ์นะครับแล้วก็ให้หมึกมันนิ่งๆก่อนนะครับแต่ว่าอันนี้ให้ดูนะครับผมคือถ้ามันหน้างานมันดีขึ้นก็ถือว่าโอเคนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับเดี๋ยวรอสักครู่นะครับจริงๆเคสตัวนี้เราอาจจะใช้ความระมัดระวังค่อนข้างสูงนะครับผมเพื่อนทำความสะอาดแล้วก็ใช้ทิชชู่อะไรเช็ดให้มันดีๆก่อนนะครับเนาะไม่งั้นมันจะเกิดการช็อตของหัวพิมพ์ได้นะครับอันนี้ก็เป็นวิดีโอแนะนำเฉยๆนะครับในส่วนของการใช้งานนะครับแล้วก็ล้างหัวพิมพ์เนาะรุ่นตัวนี้นะครับเป็นวิธีลัดนะครับเป็นแค่ในส่วนของการทำให้ดูนะครับอันนี้ผมกำลังเทสนะครับเดี๋ยวดูก่อนว่าหน้างานมันจะประมาณไหนคือถ้าดีขึ้นก็ถือว่าใช้ได้นะครับถือว่าผ่านนะครับแต่ถ้าไม่ดีขึ้นก็ถือว่ายังไม่ได้นะครับอันนี้หน้างานล่าสุดหน้างานล่าสุดถือว่าดีขึ้นนะครับผมเพื่อนเห็นไหมครับอันนี้คือขาดไปจุดเดียวนะครับขาดไปจุดเดียวกับสีดำ1 จุดเนาะอันนี้อาจจะต้องทิ้งไว้อีกสักประมาณ1 ชั่วโมงหรือ2 ชั่วโมงประมาณนี้นะครับเพื่อให้หมึกเขาซึมลงไปที่หัวพิมพ์นะครับเนาะให้ดีขึ้นประมาณนี้นะครับข้อเสียของยี่ห้อแอปสันก็คือเวลาเราล้างหัวพิมพ์แล้วถ้ามันดีขึ้นให้ทิ้งไว้นะครับอย่าไปล้างต่อเนื่องเยอะนะครับเพราะว่าเราล้างต่อเนื่องเยอะนอกจากตัวซับหมึกหรือว่าตัวซึมน้ำหมึกมันจะเต็มเร็วแล้วก็จะทำให้หัวพิมพ์เขาอุดตันนะครับแล้วก็อาจจะมีความร้อนสะสมและช็อตได้นะครับก็ประมาณนี้นะครับเนาะวันนี้ผมมาทำให้ดูเฉยๆนะครับในส่วนของการล้างหัวพิมพ์ตัว Printer Epson นะครับถ้าชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอคอนเทนต์ดีๆต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับผมสวัสดีครับ